วยเจ้าพายุงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2561 บนล่างงวดนี้เอาไปลุ้นและอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ช่องและกดกระดิ่งข่าวหวยวันนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดหวยสำนักใหม่ๆที่จะออกมาให้ชมทุกวันปล่อยมาให้คอหวยได้ตามลุ้นกันอีกแล้วสำหรับชุดเลขเด็ดจากน้องไก่รูปหล่อคนเดิมกับหวยเจ้าพายุเป็นชุดแม่นที่คอหวยนั้นติดตามกันอยู่ทั้งวงการเคยเข้าตรงๆมาแล้วหลายงวดลองย้อนกลับไปดูกันได้เลยงวดที่ผ่านมาล่าสุดก็ถือว่าได้ลุ้นโดยเฉพาะตัววิ่งที่ไม่ค่อยหลุดเลยส่วนงวดนี้เลขเด็ดจะมีลุ้นมากน้อยแค่ไหนคอหวยท่านไหนที่อยากตามก็จัดไปได้เลยและยังคงเน้นย้ำกันไว้เหมือนเคยว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องคอหวยทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจร่วมด้วยงวดนี้ขอให้รวยๆมีโชคลาภถูกหวยตัวตรงๆกันทุกคนเลยนะคะเดินทางมาจนถึงวันนี้ก็จัดว่าอยู่ในช่วงของความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นทวีคูณกันแล้วนะคะหลายสำนักจัดเลขเด็ดออกมาให้เราได้ชมกันเกือบจะครบทุกชุดแล้วพี่น้องหลายท่านที่บอกว่ายังไม่มีเลขเด็ดตัวที่จะนำไปลุ้นต้องรีบกันแล้วเลขดังก็เยอะเลขอั้นก็มากเดี๋ยวงวดนี้จะไม่มีตัวให้ซื้อเอาได้นะคะถ้าตามเลขดังงวดนี้43 34บอกไว้เลยว่าเกลี้ยงทุกแผงแถมยังฉวยโอกาสขึ้นราคากันแบบเกินหน้าเกินตามากๆจะออกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ55ส่วนใครที่ชอบและหาซื้อได้ก็ขอให้ออกตรงๆได้ถูกหวยกันจริงๆนะคะเอาใจช่วยทุกคนทุกงวดอยู่แล้วส่วนชุดนี้ก็ถือว่าเป็นหวยดังอีกหนึ่งชุดที่หลายคนนั้นติดตามกันอยู่ในทุกๆงวดเพราะว่าเคยได้เลขเด็ดตัวตรงๆมาแล้วก็บ่อยช่วงหลังอาจจะมีทั้งหลุดและเข้าปะปนกันไปใครที่ตามมาตลอดน่าจะทราบดีสำหรับหวยเจ้าพายุแต่ก็จัดว่าจะมองข้ามไม่ได้นะคะเพราะเคยเข้าเน้นมาแล้วอย่างที่บอกงวดนี้จึงต้องติดไว้ด้วยล่าสุดปล่อยเลขเด็ดในงวดนี้ออกมาแล้วทั้ง3ตัวและ2ตัวคอหวยท่านไหนที่ยังอยากจะได้ไปลุ้นโชคกันอยู่มาเลือกเอาไปลุ้นกันได้เลยโดยในงวดนี้หวยเจ้าพายุงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2561 นั้นมีเลขเด็ดให้พี่น้องคอหวยได้ตามลุ้นเสี่ยงโชคกันดังนี้เลยค่ะ576 764 014 194 543 15 14 43 94คอหวยชอบเลขไหนก็เอาไปลุ้นกันเลยงวดนี้ให้เป็นเลขเด็ดให้โชคลาภเข้าตรงๆได้ถูกหวยกันทุกคนใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ได้บังคับขอบคุณที่มาที่สุดในโลก